เรามาอยู่กันที่นครสวรรค์นะคะเป็นงานของสมาคมขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยนะคะวันนี้ของทีมงานเยสุต้าก็ได้มีรถชุดของไซโนทรัคนะคะทำการรีโนเวทขึ้นมาใหม่เลยเรามีความภาคภูมิใจเล็กๆค่ะทั้งตัวเจ๊เองแล้วก็ทีมงานเลยก็คือว่าลูกค้าเดินมานะคะทุกคนถามยังไงรู้ไหมรถคันนี้ยี่ห้ออะไรนะมันก็มีความภูมิใจตรงที่ว่าเฮ้ยลูกค้าเขาเหมือนกับว่าเห็นรถจากที่สภาพแบบว่าต้องบอกว่าวันที่เอาไปวันแรกเนี่ยต้นไม้ขึ้นนะแล้วทุกอย่างเนี่ยคือเหมือนกับมันหมดสภาพการใช้งานแล้วค่ะทั้งเครื่องออปชั่นภายในแต่วันนี้เราอยากจะให้ทุกคนเห็นภาพนะคะว่าจากเครื่องยนต์ที่จากรถยนต์ที่มันไม่สามารถใช้งานได้แล้วเนี่ยแต่มันว้าวได้ขนาดนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าข้างในแล้วก็ความว้าวของแต่ละจุดเป็นยังไงเดี๋ยวตามเจ๊มาเลยนะคะในส่วนของการเก็บรายละเอียดนะคะจะมีไฟเนี่ยค่ะในการเล่นข้างหน้าเพราะรถเนี่ยสีแดงตัวนี้นะคะต้องบอกว่าสีแดงตัวนี้เป็นสีแดงในสีของรถโปเช่นะคะก็คือจะเป็นแบบรถสปอร์ตคาร์เลยนะคะแล้วก็ในการเล่นรายละเอียดตรงนี้นะคะเก็บซ่อนไฟตรงนี้นะคะหน้ากากนะคะจากที่มันจะเป็นสีขาวล้วนเราก็ใช้การตกแต่งประมาณนี้มีการซ่อนไฟข้างในเพื่อให้เห็นตอนกลางคืนเวลาขับอะค่ะมันจะมีสีสันแล้วทำให้ฟีลอารมณ์ของคนชาวรถอะค่ะมันมีฟีลลิ่งมากขึ้นเนาะแล้วก็ทีนี้มาดูในส่วนของสิ่งที่อยากจะนำเสนอขอตั้งแต่ข้างล่างขึ้นไปเลยนะคะข้างล่างก็คือว่าเราจะมีนะปกติแล้วเนี่ยรถบรรทุกพวกนี้ค่ะจะไม่มีไฟที่เล่นแบบนี้นะคะก็จะไม่มีแบบนี้เราก็ใช้ไฟข้างเขาเรียกว่าเพื่อความปลอดภัยแล้วก็เพื่อความสวยในส่วนของอินทีเรียรถเพิ่มขึ้นนะถ้าจะสังเกตด้านล่างเลยค่ะนะคะเราจะเห็นนี่เลยเป็นตัวไฮไลท์นะคะจะมีตัวฝาครอบล้อมีตัวครอบน็อตนะคะน็อตล้อซึ่งตรงนี้เป็นชุดสแตนเลสเป็นชุดคล้ายๆชุดคอมเมียมชุบอะค่ะซึ่งมันเป็นการตกแต่งรถแล้วทำให้รถเราอะจากแบบรถต้องบอกนะรถไซโนทรัคตอนนี้ขายกันอยู่ในท้องตลาดประมาณ 200,000 ปลายๆถึงตั้งแต่แสนปลายๆ 200,000 กลางๆ 200,000 ปลาย 300,000 ต้นมีหมดแล้วแต่ออปชั่นของรถนะว่าจะอยู่ในสภาพการใช้งานหรือเปล่านะคะแต่ทีเนี้ยเรามาดูนะคะว่าความสวยของมันเป็นแบบไหนนี่คือการเล่นรายละเอียดของเรานะคะที่เราทำขึ้นนะคะซึ่งบอกว่าจากรถที่มันไม่น่าจะขับนะคะมันก็สามารถทำให้น่าขับขึ้นขนาดนี้นะคะแล้วก็แต่งด้วยนะคะวิธีการก็คือแต่งด้วยสติกเกอร์เป็นสติกเกอร์สะท้อนแสงพวกนี้จะเป็นสติกเกอร์สะท้อนแสงเนาะไฟค่ะมีไฟห้องเก๋งเพิ่มขึ้นอีก4จุดนะคะ1 2 3 4นะคะจะมีไฟหัวเก๋งนะคะขึ้นไปอีก4ดวงนะคะข้างหน้า2ข้างบนอีก2ใส่ลำโพงขึ้นไปอีก2ดอกนะคะเห็นไหมลำโพงตัวนั้นเนี่ยจะเป็นประมาณว่ารถไซโนทรัคเนี่ยปกติไม่มีแบบนี้เราใส่ USB ลงไปด้วยค่ะการหุ้มหนังทั้งหมดเลยค่ะที่เป็นการทำขึ้นมาใหม่นะคะแล้วก็ที่เป็นไฮไลท์เลยนะคะพวงมาลัยเราหุ้มหนังแท้ด้วยเบาะด้านหลังกลุ่มใหม่ทั้งหมดนะคะแล้วก็มีหน้าจอเป็นโทรทัศน์ USB สำหรับที่คนขับเอาไว้ฟังเพลงเบาๆหรือดูหนังด้วยได้ขับรถไปฟังเพลงได้ทีนี้มาดูด้านหลังค่ะทุกคนตามมาอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะมีการเล่นไฟที่ด้านหลังอีกอันนี้คือเราพูดกันในระบบอินทีเรียก่อนเนาะมีไฟที่เป็นไฟทำให้รถดูฟูขึ้นมีเป็นพรีเมียมขึ้นนะสวยขึ้นเครื่องยนต์นะตัวนี้โมเดลวันนี้เราใช้เป็นเครื่องยนต์ตัวฮุนไดรุ่นนี้เรียกว่า PowerTech นะคะเป็น PowerTech เกียร์เป็นตัวเกียร์ระบบ ZF ตัวนี้ที่สุดเลยนะคะที่สุดเลยคือกระทะล้อก็กระทะล้อเนี่ยจากที่เราพ่นสีสวยแล้วเนี่ยเราก็มาใช้ชุดครอบล้อเราบอกว่าเราใช้ชุดครอบล้อเต็มเลยเนาะปิดหมดเลยนะคะเป็นล้อหลังนะคะตัวนี้ก็อีก4อันนะคะด้านหลังอย่างละ2เห็นไหมคะก็จะสวยมากทำให้งานชุดนี้มันดูพรีเมียมมากขึ้นนะคะติดต่อมาเลยติดต่อตรงมาได้เลยนะคะเดี๋ยวเจ๊คอนซัลท์ให้แล้วก็เราคุยกันว่ารถของท่านใช้งานแบบไหนแล้วมันเหมาะกับการที่จะรีโนเวทขนาดไหนเนี่ยมีอะไรเรามาคุยแล้วแลกเปลี่ยนกันดีกว่านะคะซึ่งเราอยากนำเสนอในผลงานดีๆให้กับทุกท่านเอาไปใช้งานกันฝากติดตามผลงานดีๆแบบนี้ทั้งรถบัสทั้งรถบรรทุกจากเยสุต้าของเราด้วยนะคะฝากไว้เท่านี้ค่ะขอบคุณทุกคนมากค่ะสวัสดีค่ะ